ำนี้ต้องยิงแบบนี้เชฟได้อะไรมาครับโอ้ได้มาอีกลำแล้วลำสีแดงขาวดูลำนี้จะบินดีไหมสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเจเจเปครับวันนี้เรามาโคราชกองบินหนึ่งเราได้เครื่องบินโฟมกันมาเล่นกันนะครับไหนโชว์หน่อยชี้เป็นแบบไหนครับเดี๋ยวดูของพี่เชก่อนครับเป็นลำเล็กสีเงินเนาะมีที่ให้ยิงด้วยนี่แล้วก็แถมอะไรยางยืดไว้ยิงอะไรของเชฟได้แบบไหนครับโอ้เชฟได้ลำใหญ่ใช่ไหมโอ้สีอะไรครับไหนมีคนขับด้วยใช่ไหมส้มแดงดำขาวโอ้น้ำเงินล่ะน้ำเงินบินดีไหมพี่เชลองยิงให้ดูหน่อยสิครับแดงนี่ไปทางนู้นแหละมันจะโค้งนะโอ้เก็บมาเชฟนี่ใช้นี่ก็ได้เชฟใช้นี่ก็ได้ลองใช้จับลองปลาดูสินี่ไงก็เกาะเชลองปลาดูนะมาโอ้ไหนปลาแข่งกับพี่เชก็ได้ใครร่อนดีกว่ากันไหนขอเชฟพ่อร่อนให้ดูสิไหนพ่อลองคว้างให้ดูหน่อยลองจับตรงนี้ดูสิโอ้เอาmy god ให้พี่เชคว้างมาทางนี้โอ้เชฟคว้างมาหาพ่อสิทำไมตะกี้มันเป็นแบบนี้ล่ะมันโค้งมาใช่ไหมมันตามลมหรือเปล่าเชฟคว้างมาหน่อยสิครับเชฟคว้างเดี๋ยวเรายิงยางไหนมาดูใกล้ๆอีกหน่อยไหนใส่ยังไงแล้วนี่ใส่แบบนี้นี่เดี๋ยวหัวปักลงหนักหัวหรือเปล่ามาดูสิเดี๋ยวพอดูให้เขาเชฟได้ยังลูกเชฟได้ยังมาดูหน่อยเขาเชฟเชฟได้ยังครับไหนพอดูให้เชฟยิงไม่ถูกเลยจับให้พ่อจับตรงนี้เยอะๆนะเดี๋ยวใส่ให้นี่ปกติหัวมันหนักหรือเปล่าตรงหัวมันหนักหรือเปล่าปล่อยเสร็จได้แล้วตรงหัวมันหนักหรือเปล่าน่าจะหนักหัวหรือเปล่าหนักแต่ใส่พอปรับให้ก่อนนี่อันนี้ต้องเดี๋ยวบิดตามรอยปลานี่หรือเปล่าจะได้ไม่เนี่ยตั้งลองดูเผื่อจะทวงตั้งให้หน่อยลองดูสิทดสอบเก็บยิงดูสิโอ้นี่ใช้ได้ไหมเริ่มใช้ได้ไหมไม่ได้ไหนพี่เชยิงให้ดูของเชฟของเชฟให้พี่เชยิงให้ดูของพี่เชให้พี่เชฟยิงให้ดูเร็วเพราะไม่คว่ำด้วยมันเป็นตะกี้โค้งเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบไหนตะกี้มันด้านเดียวไงต้องทำอีกด้านหนึ่งจะได้เสมอกันได้บรรลัดของเชฟมันใหญ่เกินโอ้บินไปไกลเลยของเชฟใหญ่เกินนะใช่นี่เลยอยากชอบซื้อของใหญ่ๆตัวน้อยนิดเดียวซื้อลำใหญ่ๆเลยใช่ไหนดูเท่าตัวไหมลองวัดดูสิเครื่องบินลำขนาดไหนโอ้ตัวสูงกว่าเครื่องบินตัวสูงกว่าเครื่องบินนะไหนพ่อช่วยยิงพี่เชดูของน้องหน่อยสิไหนลองให้พี่เชยิงให้ดูสิลองให้พี่เชน่าจะยิงเป็นให้พี่เชช่วยก่อนโอ้อะไรพี่เชลองช่วยดิเผื่อยิงไกลก่อนไปเอาเล็กมาไปเอาเล็กมาอีกที่มีนู่นบ้านอยู่ทางนู้นลูกเชฟทางนู้นบ้านพี่หลงดูพี่เชเกาะเดี๋ยวพ่อเกาะให้ปีนี้ทำไมไม่มีเราจะไม่มีตะปูเนาะ
เดี๋ยวนี่เราจะใช้ยางยืดเกาะตรงนี้ดันไปข้างหน้าก่อนลูกนี่ทดสอบดูสิไปไหมโอ้ไปเหมือนกันเลยเข้าป่าเลยเร็ว เดี๋ยวยิงไปทางพ่อ ยิงมาทางพ่อดูสิยิงมาทางกล้องเลยได้ยังทำตัวใส่เอาเดี๋ยวพ่อไปตอกตะปูให้เดี๋ยวคอยดูเชฟจะได้อะไรมายังไงงานเข้าไม่มายิงอยู่นี่ล่ะไม่มายิงข้างล่างหรอกไหนเดี๋ยวพ่อไปดูให้โอ้เชฟไปดูของน้องก่อนนะของน้องอยู่ไหนติดต้นไม้แล้วเอาอีกลำมาด้วยนี่ลำนี้ต้องยิงแบบ ไหนเชฟได้อะไรมาครับโอ้ได้มาอีกลำแล้วลำสีแดงขาวดูลำนี้จะบินดีไหมโอ้ไหนของเชฟได้ลำใหม่โอ้ไปยังไกลเลย นี่ต้องซื้อลำเล็กๆซื้อเชฟบอกซื้อลำใหญ่เกินตัวใหญ่เกินตัวไหนเชฟยิงมาทางพ่อนี่ มาเทปถึงกันไกลๆกว่าโอ้ใครอันนี้ได้ดีกว่า มาอยู่ใกล้ๆกันทางนี้ยิงไปทางโน้น เทปมา โอ้เพราะว่าเชฟเหมือนจะ โน้เทปยิงได้ดีกว่า มายิงใกล้ๆกันทางนี้ อู้ โอ้ของพี่เชม้วนเหมือน ยิงไม่ดี ม้วนเหมือน เทปยิงดี นี่โชว์ผัดโผนไงเมื่อวานเห็นไหมที่นักบินเขาบินโชว์น่ะหมุนน่ะนั่นเครื่องของพี่เชใช่ไหมพี่เชที่นักบินหมุนขึ้นฟ้าน่ะ นั้นทำเป็นมือโผล่ ของเชฟแบบมาเร็วไปเร็ว โอ้ โชว์ ของพี่เชเครื่องบินผัดโผนของเชฟเครื่องบินตรง ใช่ ไหนมายิงพร้อมกันทางนี้สิหาทางโน้น เครื่องบินตีลังกา พ่อบอก1 2 3ค่อยไป1 2 3ไปโอ้ของพี่เชไปไกลจังเลย ไม่ควักด้วย ไม่ได้ใส่ชุดนักบินกันเนาะ ยิงทางนี้ไปหาพ่อ ไหนโอ้1 2 3โอ้เชฟไปไกลจัง รีบยิงไปไกลเกินเล็กไอ้หนูเท่ากันละ ไหนเอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์3 ลำหน่อยสิพี่เชเอามาโชว์3 ลำให้ดูหน่อยเชครับยิงมาโชว์3 ลำอันนี้ลำแรกเนาะไหนลำใหญ่โอ้โหไหนลำน้องเองโอ้อันนี้อะไร F อะไรนะเห็นแวบๆอันนี้ F15 นี่ไง F15 RT 13ของเชฟอะไร F16 XL ใช่ไหม F16 ของเชฟล่ะ ไหน XL โอ้ลำเล็กใช่ไหม F16 848คน มาเท่ากันยิงไปหาพ่อแล้วขยับมาอีกพอยัง 1 2 3 4 คนโอ้ยา ของเทปคว้างของพี่ตั้งของพี่ก็ไกลกว่า ไหนใส่ยังไงครับโอ้นี่วิธีการใส่นะครับดูเชฟนี่แล้วก็ทำมือไงจะได้บินนี่เล็งไปทางนู้นปล่อยโอ้โหไปไกลเลย มาเดี๋ยวพี่ทำเป็นเครื่องบินโค้งให้ทำแบบนี้เป็นรอย อัน ปา นี้ ก เรือพอดูชุดหน่อย งอปีก ไหนงอปีกโอ้งออันนี้จะโค้งใช่ไหม ครับ มาดูพี่เชฟอ่ะ
อ้แบบนี้แหละ เห็นไหม โอ้มันเชฟไปไกันเลย เครื่องบินโค้ง เครื่องบินโคม ปักบินเครื่องบินปักอย่าลืมกดติดตามซับสไครต์กดกระดิ่งที่ข้างล่างนี้ผมเลยนะครับที่ทำที่หมายที่ในเวลา2 ทุ่มนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายได้มา โอ้